สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมเก่งธนงศักดิ์ครับผมวันนี้เนี่ยผมมากับเจ้าเบล 747L5 นะครับก็จะเป็นตัว Glock 17 ของเบลนั่นเองนะครับตัวนี้สไลด์ก็จะมีซอล่องลึกแต่งพอร์ตระบายอากาศมานะครับปัดมาเป็นลักษณะของทูโทนนะครับนะฮะหน้ากล่องก็ยังคงแพทเทิร์นเหมือนเดิมกับเบลค่ายนี้นี่เขาแพ็กเกจจริงเขาดูมาตรฐานมากเลยนะครับได้ของมาเราเปิดกล่องดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับในกล่องก็จะมีปืนนะครับแมกกาซีนภายในตัวปืนนะครับแส้ทำความสะอาดนะครับก็เนี่ยครับปืนของเขาก็จะเป็นGlock 17นะครับด้านข้างสไลด์ท่อนบนนี้ก็จะปัดมาเป็นสีบลอนด์นะครับท่อนบนของเขาก็ยังเป็นโลหะท่อนล่างก็เป็นพลาสติก ABS นะครับปลายกระบอกด้านหน้านะครับตรงนี้ก็ยังมีรางติดอุปกรณ์เสริมเซฟตี้ก็อยู่ด้านใต้เหมือนเดิมนะครับแต่ที่พิเศษขึ้นมานิดนึงของเจ้าตัวนี้ก็คือด้านบนนี่ครับเขามีรูน็อตนะฮะไว้สำหรับติดพวกดอทนะฮะคือพูดง่ายว่ามีช่องไว้ให้เราแต่งหล่อเจ้านี่ได้เลยนะครับเรามาดูตัวปืนกันนะครับด้านข้างสไลด์ทั้งซ้ายขวาส่วนหน้าเนี่ยนะครับก็จะมีดอทระบายอากาศนะครับด้านหลังนี้ก็จะเซาะล่องไว้เพื่อช่วยในการดึงขึ้นสไลด์นะฮะตรงบริเวณส่วนกลางนี้ก็จะเซาะล่องทั้งสองข้างนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะเขาสะกดกันยังไงหรือว่าอ่านยังไงเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจแต่สำหรับผมอ่านมันว่าเซวีนะฮะส่วนสูเล่งนะครับทางหน้าหลังนะครับก็มีแต้มมาให้นะครับช่วยในการเล็งได้ง่ายขึ้นนะครับเจ้านี่เนี่ยแมกกาซีนนี่สามารถใช้กับ WE ได้เลยทีเดียวนะครับเพิ่มแสงให้นะครับผมคิดว่าอะไรส่วนใหญ่ของเขานี่ก็คงจะใช้กับเจ้า WE ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องอะไรไม่ต้องกังวลนะครับมีแน่นอนนะฮะตัวนี้นี่ผมยังไม่ได้ลองเติมแก๊สยิงดูนะครับไม่รู้ว่าเขาแก้ปัญหาเรื่องยางปากแม็กมาหรือยังแต่ผมเชื่อว่าเขาน่าจะแก้มาแล้วนะฮะนี่ผมใช้แก๊สกะโหลกในการทดสอบนะครับแมกกาซีนก็ยังมีฝาปิดท้ายแม็กเหมือนเดิมมีโลโก้กล็อกนะครับตรงประกับด้ามจับตรงนี้ก็มีโลโก้กล็อกนะครับบอกได้เลยว่าตัวนี้สวยมากนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเล่นนะฮะเพราะเป็นปืนราคาประหยัดวิธีเติมแก๊สก็เหมือนเดิมครับคว่ำกระป๋องแก๊สลงนะครับแล้วกดเข้าไปที่วาล์วนะครับประมาณ10 วินาทีนะครับเดี๋ยวเรามาเทสยิงแบงก์กันนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะมีชิ้นส่วนแล้วก็ระบบการทำงานแบบเดียวกับเจ้าตระกูลเซวีKK นะ KKM ทุกตัวนะครับนี่ลืมบอกไปตรงนี้นะครับมันจะซ่อนร่องเขียนว่า KKM Precision นะฮะ G17 หรือ Glock 17นั่นเองนะครับระบบพวกข้างในของพวกนี้นี่จะเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเขาออกมาหลายโค้ดนะครับ
ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรมีเข้ามาแน่นอนนะครับมีแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อใช้เป็นนานๆแล้วเกิดการชำรุดเสียหายก็เป็นเครื่องการันตีได้ว่าเราสามารถหาอะไรมาซ่อมมันได้นะครับบอกได้เลยว่าค่ายนี้เนี่ยน่าสนใจมากน่าจับตามองมากๆนะครับถ้าพูดง่ายๆนะครับว่าเสียงสไลด์เขาเพราะมากนะครับเสียงขึ้นสไลด์เขาเพราะมากเสียงขึ้นสไลด์เขาเพราะจริงๆนะครับในตระกูล 7C ของเบลกล็อก17ของเขาเนี่ยนะฮะทางเราก็มีอยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับท่านใดสนใจหรือจะสอบถามเกี่ยวกับกล็อก17ของค่ายเบลเนี่ยก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับช่องทางการติดต่อก็อยู่ด้านล่างคลิปนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณคุณอาร์มโจโจ้นะครับที่ส่งปืนดีๆแบบนี้มาให้ผมได้ทำการรีวิวนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับตลอดจนท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปผมจนจบนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับแล้วก็ฝากไว้นะครับกับเจ้านี่ครับเบล 747L ไฟนะครับ L5 นั่นเองนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่บอกได้เลยว่าน่าเล่นราคาถูก 2,000 ต้นๆนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าผม